นี่ก็ขอเปลี่ยนบทบาทจากพิธีกรรายการที่เล่นตีจริงมาเป็นเจ้าของรถบ้างนะครับอันนี้เป็นรถ Volkswagen Camangia Type 34นะครับรุ่นปี 1969 ซึ่งเป็นรถของที่บ้านผมเองนะฮะรถคันนี้อยู่กับที่บ้านผมมานี่ก็ราว30 ปีแล้วปัจจุบันตอนนี้ถ้านับกัน 1969 ก็50 ปีพอดีเนาะเก่าไม่ใช่เล่นนะครับเป็นรุ่นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับเป็นสูบนอนคามันเกียร์ไทป์34มีด้วยกันหลายชื่อนะฮะในแต่ละประเทศก็มีชื่อแตกต่างกันไปในเยอรมันเขาเรียกรุ่นนี้ว่า Grosser Camangia หรือ Camangia ตัวโตนะฮะในอังกฤษเราเรียกกันว่า Razor Edge หรือใบมีดโกนนะในอเมริกาซึ่งเป็นประเทศซึ่งไม่ได้รับการนำเข้ารถ Camangia รุ่นนี้อย่างเป็นทางการนะฮะเขาเรียกมันว่า European Gear European Camangia ส่วนในประเทศไทยเป็นที่รู้จักกันในชื่อของนกฮูกด้วยเอกลักษณ์ที่เป็นเรื่องด้านของด้านหน้ามันซึ่งดูคล้ายกับหน้าของนกฮูกนั่นเองนะครับว่า Volkswagen Camangia เป็นการรวมกันของ3ผู้ผลิตในคันเดียวนะครับนั่นก็คือ Volkswagen ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ Kaman เป็นผู้ประกอบตัวถังนะครับแล้วก็เกียร์ซึ่งเป็นผู้ออกแบบครับในเรื่องชื่อของ Type นะครับของ Volkswagen ในอดีตเนี่ยนะก็คงต้องมีการอธิบายกันนิดนึงว่าแต่ละ Type มันแปลว่าอะไรบ้างนะครับคำว่า Type 1เนี่ยก็คือรถพกเต่านะฮะพกเต่าเรียกว่า Type 1แล้วก็คามันเกียร์รุ่นแรกเรียกว่า Type 14นะครับก็คือ Type 1ตัวถังแบบ4นะเป็น Type 14ก็คือคามันเกียร์โฉมแรกนะฮะ Type 2เนี่ยเป็นพวกรถตู้นะครับรถตู้กลุ่มที่เป็นเครื่องท้ายนะฮะ Type 3ก็คือเจเนอเรชันที่ใหม่ขึ้นของ Volkswagen ตระกูลเก๋งนะฮะเราก็จะพบว่ามีทั้งตัวถังที่เป็นซีดานตัวถังที่เป็นท้ายลาดตัวถังแวนและก็ตัวถังที่เป็นคามันเกียร์ที่เรียกว่า34นะครับแล้วต่อมาจากนั้นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Type 4ซึ่งเป็นเครื่องที่พัฒนาขึ้นต่อจากเครื่องของ Pancake ตัวนี้นะฮะและ Type 4เนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกับ Porsche ขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือรุ่น914นั่นเองนะครับเป็น Volkswagen Porsche นะฮะสำหรับ Type 34นี้นะครับก็มีจำนวนผลิตประมาณ 40,000 คันนะในช่วงเวลาการผลิตตั้งแต่ปี 1961นะฮะจนถึงปี 1969คันนี้ก็คือปี 1969ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายของที่นำเข้าในบ้านเราแล้วก็เป็นล็อตสุดท้ายของการผลิตในเยอรมนีด้วยนะครับ 40,000 กว่าคันปัจจุบันนี้ก็ในเมืองไทยน่าจะเหลือไม่เกิน40 คันมั้งก็นับเป็นรถที่ค่อนข้างหายากพอสมควรในเวลานี้นะฮะแต่ถ้าเทียบกับถ้าในเมืองไทยนะท้าย14ซึ่งเป็นคามันเกียร์เจนแรกเนี่ยซึ่งในตลาดโลกเนี่ยผลิตเยอะกว่าเพราะในอเมริกาเนี่ยเขาผลิตต่อเนื่องมาจนถึงทศวรรษที่70เลยนะครับ70เลยนะตัวนั้นเนี่ยถ้าเป็นในเมืองไทยเนี่ยจะมีน้อยกว่าแต่ถ้าในตลาดโลก Type 1จะมีมากกว่ารุ่นนี้ถ้าเทียบกับ Type 14แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จน้อยกว่านะค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จแหละหนึ่งก็คือตัวรถมันค่อนข้างใหญ่2คือแพงและ3สไตลิ่งของมันที่แม้ว่าเราดูในทุกวันนี้เนี่ยเราจะมองว่ารถคามันเกียร์รุ่นนี้สวยดีนะสำหรับเรานะแต่สำหรับในเวลานั้นผมไม่สวยเลยนะครับดีไซน์ของตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นค่อนข้างจะมีความเป็นอเมริกันเพราะว่า Volkswagen เนี่ยมีความต้องการที่จะเอารถรุ่นนี้ไปขายในสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้ขายนะคือเขามีความเข้าใจผิดว่าคนอเมริกันอยากจะได้รถยนต์ซึ่งตรงกับรสนิยมคนอเมริกันแต่จริงๆแล้วหลังจากที่สร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วเขาพบว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะคนอเมริกันซื้อคามันเกียร์Type 14เนี่ยเพราะว่าพวกเขาต้องการรถที่มีหน้าตาแบบรถยุโรป Volkswagen เลยเปลี่ยนใจไม่เอารถรุ่นนี้เข้าตลาดอเมริการถคามันเกียร์คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าอยู่กับครอบครัวผมมา30 ปีแล้วแต่มันมีช่วงเวลา10 ปีสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกละเลยนะครับ
นะครับก็ถูกจอดทิ้งไว้เฉยๆนะแล้วก็อยู่ในร่มเงาซึ่งไม่ค่อยจะปกป้องมันเท่าไหร่นะก็เลยพบว่ามันก็ทรุดโทรมแล้วก็เสื่อมสภาพนะฮะพังสีเสือแตกหมดเลยเครื่องยนต์ไม่ได้วิ่งเลยนะฮะเวลาเปิด10 ปีซึ่งก็ใช้เวลาอีก5 ปีนะคิดว่าประมาณ15 ปีมั้งน่าจะ15 ปีที่รถคันนี้ไม่ได้วิ่งแล้วก็ใช้เวลาอีก5 ปีครับในการรวบรวมอะไหล่เพื่อที่จะซ่อมมันจุดที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้คือเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติซึ่งเป็นรุ่นในปี 1968 1969 เท่านั้นที่มีการนำเสนอเกียร์อัตโนมัติให้กับทำเป็นเกียร์ท้าย 34 นะครับดังนั้นอะไหล่เกียร์อัตโนมัติเนี่ยในท้องตลาดสำหรับ Volkswagen ที่เป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศและเป็นเครื่องท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหายากทางอู่เนี่ยก็คือ Volks Showtime เนี่ยใช้เวลาหลายปีนะก็จะไปหาเกียร์อัตโนมัติมาใส่ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลายปีเนี่ยเขาไปหาที่ไหนนะแต่สุดท้ายโอเคได้มาหลายลูกเหมือนกันและเสียแล้วก็ต้องแก้นะกว่าจะซ่อมเกียร์ได้นะฮะส่วนเครื่องอะไรเครื่องยนต์นี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วไม่ยากนะเครื่องตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้คาร์บูเรเตอร์ใหม่นะเป็นคาร์บูเรเตอร์ใหม่ที่เรียกว่ามินิเวเบอร์นะฮะก็วิ่งดีทีเดียวเลยล่ะวิ่งได้คล่องตัวมากกันเยอะเลยถามว่าจะขับรถคันนี้ในชีวิตประจำวันได้ไหมผมว่าอย่าเลยดีกว่าชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นเรื่องของรถสมัยใหม่นะครับแต่คันนี้ถ้าใช้ในวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดในอย่างวันนี้ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยโอเคเลยนะสบายๆเมื่อ30 ปีก่อนจำได้ว่าคุณพ่อผมซื้อรถคันนี้ต่อมาจากทางบ้านพนมยงค์เนี่ย 150,000 บาทนะครับผ่านไป30 ปียังดีนะน่าจะขึ้นมาประมาณ10 เท่าได้แต่เห็นบางคนเขาตั้งราคาขายระดับ2 ล้านว่าใครจะซื้อวะไม่เป็นไรแล้วเราไม่ได้คิดว่าจะขายเนาะก็เก็บไว้อย่างนี้แหละนะครับขนาดสติ๊กเกอร์ท้ายรถเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะแปะมาจากด้านเขาก็แปะไว้อย่างเงี้ยธรรมศาสตร์เพื่อชาติและการเมืองอะไรสักอย่างเนี่ยนะเป็นรูปท่านปรีดีเนี่ยเปิดคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยจบธรรมศาสตร์นะฮะท่านก็อยากจะให้สติ๊กเกอร์ธรรมศาสตร์อยู่ติดกับรถของท่านไว้ถามว่าการขับรถคลาสสิกแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างก็คงต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยไม่น้อยนะฮะถึงแม้ว่าในอดีตรถรุ่นนี้คามันเกียร์เนี่ยจะถูกจัดให้เป็นรถระดับลักชัวรี่นะครับเป็นแกรนด์ทัวร์เรอร์เป็นทัวร์เรอร์ก็คือวิ่งเน้นวิ่งทางไกลขับสบายนะครับแต่ด้วยสแตนดาร์ดถ้าเทียบกับรถปัจจุบันนี้ก็คือว่าต้องใช้กำลังเยอะกับรถพอสมควรเพราะว่าพวงมาลัยเองก็ไม่ได้มี power steering นะครับไม่ได้มีการช่วยอะไรแต่เนื่องจากว่าเครื่องยนต์อยู่ท้ายด้านหน้าไม่มีอะไรเลยนอกจากถังน้ำมันทำให้พวงมาลัยเนี่ยไม่ได้หนักอะไรมากนะครับเวลาขับก็เบาดีนะฮะเมื่อกี้ถ่ายมาตั้งมากตั้งมาบอกเรื่องไปน้ำลายแต่ฟองคอแห้งกินน้ำไป2 ขวดลืมกดอัดไอ้บ้าวันนี้ก็มีโอกาสได้มาลองรถของนักลองรถอีกทีหนึ่งลองของนักลองของเป็น Inception นิดนึงนะครับลองค้อนลองนะเพราะว่าคันนี้คามันเกียร์ปี1969เจ้าของชอบทะเบียน69รู้สึกน้องวันนี้เขาจะดูแบบรถมันหล่อมากนะครับคนขับก็ไม่ธรรมดาคนขับคนนั่งก็หน้าตาดีแน่นอนอยู่แล้วเป็นไงจากที่พี่ออฟได้ลองขับแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เท่าจากเท่าที่ทดลองขับนะครับ คือด้วยลุคข้างนอกเนี่ยมันมีความเป็นสปอร์ตประมาณหนึ่งแต่ว่าพอขับจริงแล้วเนี่ยเรากลับรู้สึกว่ามันก็ให้ความรู้สึกที่มันไม่ได้สปอร์ตมากขนาดนั้นคือมันยังมีความสบายอยู่ ครับ นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำลังของทอร์คเครื่องยนต์เองหรือว่าการเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับรถปี 1969 นะครับ ครับ ผมว่าไงบ้างครับ ในยุคนั้นเนี่ยผมเดาว่าถนนเมืองนอกอ่ะก็เหมือนเมืองไทยนะ รถในยุค 6970 เนี่ย เท่าที่นั่งมาหลาย ๆ คันนะ พวกรถยุโรปแม้กระทั่งบอกพวกรถเบนซ์หรือรถอะไรก็แล้วแต่ในยุคนั้นที่เป็นรถนั่งนะครับ ผมจะรู้สึกได้ว่ามันซัพพอร์ตถนนประเทศไทยนะวันนี้ดีมากเลยอะเหมือนถนนหน้าวันนี้ของบ้านเราเป็นถนนหน้าวันนั้นของบ้านเขาอะ คือตำแหน่งของเบรกกับคันเร่งเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างใกล้กันมาก ใช่ สำหรับคนที่เท้าใหญ่เนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึง ใช่ นะครับ ไม่ได้ใกล้ธรรมดานะ มันเฉียงซ้ายด้วย ใช่คือมันบีบนึกภาพว่ามันบีบมาอยู่ตรงกลางนะครับ ใช่ ทุกอย่างมันพุ่งเข้าหาศูนย์กลางหมดเลย แล้วก็เนื่องจากว่ามันโดนบีบมาอยู่ตรงกลางเนี่ยเท่ากับว่าเท้าซ้ายเราอ่ะมันก็จะไม่มีที่พัก ใช่ ซึ่งตอนเนี้ยกูขับในลักษณะของการขัดสมาธิอยู่ ใช่ คือ ผมขัดสมาธิขับเลยนะ เหมือนไขว่ห้างเนาะ ใช่ ไขว่ห้างขาตั้งอยู่อะไรเงี้ยรถคันเนี้ยแอร์เย็นนะครับ ใช่ เพลงเพราะหรือเปล่านี่แล้วแต่คนขับนะครับ เพราะว่าต้องร้องเอง ต้องร้อง วิ เอ ท ง ยุ ไม่มีวิทยุ อีกจุดหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ชินนะครับจกมองข้างอะมันมีเฉพาะด้านขวาด้านเดียวเท่านั้น ใช่ครับเหมือนเอาไว้ให้คนขับดูเวลาจะเปิดลงอ่ะ คนซ้ายอยากดูเหรอไม่มี ไม่มีใช่ หรือถ้าคนขับอยากดูก็ดูกระจกบนเอาดูกระจกหลังเอา มีทำไม คันนี้เป็นรถเกียร์อัตโนมัตินะครับ3 สปีดซึ่งถามว่าอืดไหมก็ไม่อืดนะครับ ครับ ใน ผ เก ม มที่ก็ขับสนุกได้คือถ้ากดเร่งอย่ากดจมมาก ครับอย่าแช่น้ำร้อนนานมันก็จะไม่อืดครับ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย โลก เกียร์สมัยก่อนมันก็ไม่ได้ฉลาดเหมือนเกียร์สมัยนี้แต่ว่าถ้ารู้จังหวะมันนะครับสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็พุ่งใช้ได้เลยนะ ใช่ครับ 1,600 คาบิลเนี่ย สิ่งที่ชอบคันอย่างหนึ่งเลยคือรถสมัยก่อนเนี่ยเขาค่อนข้างออกแบบโดยยึดหลักดีไซน์มากกว่าหลักความปลอดภัย ซึ่งไม่ดีหรอกแต่ว่ามันสวยไง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาคือเสา A อันบางเฉียบเนี่ยทำให้ทัศนวิสัยดีครับดีมากรถไม่โคตรโป่งการออกแบบเสา A บางๆแล้วกระจกโค้งมารับตรงเนี้ยครับมันทำให้ทัศนวิสัยในการมองซ้ายขวาตอนจะออกจากซอยเนี่ยเจ๋งมากฟีลลิ่งมันแบบว่าโอสกูแล้วก็แบบไปนิ่มๆไปชิวๆไม่ได้ถ้าชีวิตคุณไม่ได้มีความรีบร้อนก็รถก็สวยนะแอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะแล้วทำมาดีมากคือไม่มีกลิ่น พวกแบบรถคาบิลบางคันเนี่ยจะมีกลิ่นของน้ำมันเข้ามา ร้อนมาในห้องโดยสาร ใช่แต่อันนี้ไม่มีอาจจะด้วยเพราะอานิสงส์ของการที่รถรุ่นนี้เครื่องยนต์วางหลังแล้วมันมี partition กั้น แต่ผมก็ไม่เคยไปนั่งพวกโฟล์คที่เครื่องมันอยู่ในห้องโดยสารนะพวก fastback notch back อะไรพวกนั้นไม่เคยนั่ง ห เห รื มื อ อน พ กั วน กตู้อะไรพวกนี้เนาะ ใช่หรือพวกโฟล์คตู้เนี่ยยังไม่เคยนั่ง ต้องพิสูจน์อีก แต่ ทีหนึ่ง เห็นเขาบอกว่าพวกนี้ถ้าเกิดเครื่องอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยจะได้กลิ่นแต่ทำดีๆก็คงไม่ได้กลิ่นมั้งแต่ก็ไม่รู้ยังต้องไปรอพิสูจน์อยู่ พูดถึงก็เคยนั่งมาหลายครั้งนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ขับอ่ะก็ได้เคยได้ขับคันนี้คันแรกนะครับ มีเพื่อนมันมีโฟกอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขี้เหนียวไม่ค่อยให้ลองอ่ะ ชื่ออะไรวะแชมป์อะไรสักอย่างอะ เนินนะฮะดูท็อปเป็นไหวไหมไหวอยู่แล้วนะ15 องศาเอง พอส่งมาเมื่อกี้มีจังหวะที่ขึ้นสะพานแถวหัวลำโพงชันมาก แต่ก็ยังขึ้นสบาย อัตราการขับขี่ที่ความเร็วสูงนี่จะมีอาการร่อนนิดๆนะตามสไตล์รถเก่าๆเนี่ยโดนลมเฉียงโดนอะไรเงี้ยมันจะเป๋ๆนิดนึงนะต้องใช้ความระมัดระวังนิดเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย
ในเมืองไทยรถปี 1969 แท้ที่รีจิสเตอร์กับเขานะฮะผมไม่รู้ว่าเข้ามากี่คันนะ แต่ที่รีจิสเตอร์กับเขาเนี่ย อันนี้คือคามันเกียร์ คันเดียว ปี คันนี้ 1969 คันเดียวใช่ ปีสุดท้าย คันเดียวในไทยเลย คือเป็นคามันเกียร์ปี 1969 คันเดียว ใช่ ที่รีจิสเตอร์นะตอนนั้น อันนี้เราไม่นับถึงรถที่เอามาประกอบกันทีหลังเนาะ ไม่รู้เดียวเท่ากับว่าก็ถ้าตามหลักฐานก็คันนี้ก็ใหม่สุดนะฮะคามันเกียร์ในประเทศไทยไทย34 ก็เป็นคันสุดท้ายสิ ใช่ครับ คันสุดท้ายของบ้านเราไทย34คันสุดท้ายของบ้านเรา ใช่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 ตามหลักฐานนะยังที่อยู่นอกหลักฐานนี่ผมไม่รู้แล้วไม่นับ นี่มีหลักฐาน เรามีหลักฐาน ได้ไหมนี่ ใช่ เมื่อคืนทำไมยังไม่ได้นอนครับผม โอ้ก็นั่งเรนเดอร์ทีเล่นทีกินอยู่ฮะคอมมันไม่อยากให้ผมนอนมันอยากคุยกับผม เกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย เกิดปัญหาทางเทคนิคไม่เล็กน้อยฮะเยอะเลย แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ ทีเล่นทีกินนะเข้าช่องเบนซินเลยครับ เข้าช่องเบนซินถังอยู่ฝั่งไหนครับอาจารย์ สีเหลืองครับถังอยู่ฝั่งไหนครับนู่นถังอยู่หน้ารถป่าวะ ไม่รู้ครับผม ถังอยู่หน้ารถป่าวอาจารย์ ผมถอยมานิดนึงแล้วกันโอเค ตอนนี้เรากำลังมีปัญหาการเติมน้ำมันนิดนึงนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าตำแหน่งถังมันอยู่ไหน ถังอยู่ไหน ซ้ายหรือขวาหรือเกมแม่งอาจจะพลิกอยู่ข้างหน้าเลยก็ได้นะ อ๋อถอยถอย เรามาดูกันว่าคามันเกียร์เนี่ยถังน้ำมันมันอยู่ไหน นี่มันควรจะอยู่ข้างหน้านะพอเช่อะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างหน้าแน่เลย ดับเครื่อง น้ำมันอยู่ในหัว โอ้ อยู่ในฝากระโปรงจริงๆด้วย นี่ ตอน มี นี้ ป้ายด้วยนะครับ It's not a car อีกคามันเกียร์พวกรถพวกนี้ชอบมีอีสเตอร์เอ็กนะฮะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตลกดีผมชอบเป็นกิมมิคเล็กๆมาดูกันนะครับว่ารถคามันเกียร์เนี่ยมันเติมน้ำมันยังไง ถังน้ำมันอยู่นี่อยู่ข้างใต้นี่ โอ้ ตรงนี้เป็นที่เก็บกระเป๋าเก็บอะไรพวกนี้ไง ครับ ใช่ไหมเราก็เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้แล้วก็ปิดอย่างนี้นั่นเองนะเข้าใจยังโอเคไป อันนี้นอกจากจะเก็บของด้านหน้าแล้วเก็บตรงไหนได้อีกครับอาจารย์ ก็เก็บในรถได้ ตรงไหนอาจารย์นี่ก็เบาะเนี่ยด็อกซีท นี่ไง เอาไอ้ยะโอ้โหห้องแห่งความลับโอ้โห เนี่ยไปถึงข้างหลัง โอ้ ได้เลย โหยาวชิบเป๋งนี่วางกระเป๋าสัมภาระได้เลยนะเนี่ย ใช่แล้วเราก็สามารถเอื้อมหยิบถึงด้วย ถ้าคุ เจ๋ ณ ง เป็น ว่ะ แขนยาวเหมือนแม่นาค อุ้ย โอเคฮะสำหรับคนนะฮะที่ไม่รู้ว่ารถคันนี้มันกว้างขนาดไหนนะฮะนี่เลยดูเลยนะฮะคุณอิสลาเป็นหน่วยกล้าตายนะฮะ ไปนั่งที่ด็อกซีท สบายนั่งสบายเลย สบายขนาดไหนฮะ ขี้ขาเยอะจะตาย เล็กรูมเพียบ เล็กรูมโอ้ เล็กรูม ยาวกว่าเอสคาร์ โอ้เล็กรูมเต็มที่เลย ใช่นั่งไปแบบไกลๆแบบ โอ้ เชียงใหม่ปัตตานีได้หมด